วัสดีย่ำเที่ยงอีกรอบนึงครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับขึ้นจากไม้เมื่อกี้ครับพี่น้องเปลี่ยนไม้มาอีกหม่องนึงเนาะมาหวยเดือนหาครับสายจวดพี่น้องสายจวด ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยครับพี่น้องเมนูตอนนี้เข้าเหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิม นี่ครับผมปลาได้พ่อได้กินอยู่ครับนะปลาห้องครับเสียงฟ้าเสียงฝนก็เริ่มมาแล้วครับผมเครื่องปรุงต้มนะครับเนี่ยผักแพรวครับผมนี่ใบมะกรูดพริกครับพี่น้องเดี๋ยวเข้ากับสีทุบๆเลยใบมะกรูดอันนี้เป็นผักกะเพราหรือว่าผักอีตัวไทยเนาะพี่น้องเนาะใบม่อนนี่ใบม่อนข่าครับผมแล้วก็ตะไคร้เดี๋ยวเขาก็สิเอาพวกข่าตะไคร้นะครับใบม่อนพวกนี้ใบมะกรูดนี่ใส่ก่อนครับผมอันนี้แล้วพี่น้องอันนี้เตรียมไปคั่นหมูแดงแล้วนี่ตัวนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่แดงเพิ่นสิไปหาหมดแดงนี่แหละครับเห็นทางไว้แล้วละรอบนี้อยู่ใกล้ๆบ่ได้ไกลบ่ได้ย่างโดนโอเคพ่อใหญ่แดงไปขันหมดแดงเนาะเดี๋ยวผมสิไปเอาเครื่องเทศเครื่องปรุงเข้าไปต้มใส่หม้อพุ่นหัวหน้าหนูแล้วไปจูไฟอยู่พุ่นครับเดี๋ยวติดตามพี่น้องข่าครับผมซอยเรียบร้อยตะไคร้ซอยครับผมแล้วก็ใบมะกรูดครับใบม่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเราใส่หม้อเลยครับเครื่องปรุงครับผมเดี๋ยวเอาสิเอาปลาไปใส่นะพี่น้องเนาะปลาที่ใดมากเลยครับกับพวกเป็นหัวเป็นยังครับเดี๋ยวไปใส่หม้อต้มครับผมพี่น้องนี่ตัวนี้อันนี้คั่นแล้วนี่ใส่หมูแดงคั่นแล้วเรียบร้อยเตรียมจะใส่เครื่องปรุงกินได้เลยเอาก็ใส่ปลาลงไปเรียบร้อยครับผมน้ำมดแดงใส่เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแล้วครับปรุงอีกนิดหน่อยก็ยกลงกินได้เลยครับผมรอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงกันครับนี่โนกำลังเห็ดแบบเหนียวแล้วพี่น้องโอ้ยสอนขออภัยอะไรพี่น้องวันนี้บ่มีสอนลืมสอนครับผมว่ามันเก็บใส่เบิร์ดแล้วลืมจนไหนเอาวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวปรุงลาบเหนียวเพราะนี่แดงกับสิเป็นผู้ปรุงก่อยนะครับผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็กินข้าวกันครับผมจิบเสียบน้ำต้มห้องนะนี่ขนาดนี้มันนุ่มนี่นะอันนี้บ่เป็นอันนั้นเด้อพี่น้องด้วยนี่อันนี้ผักกูดครับพี่น้องนี่เส้นนี่จานมีใส่อยู่ครับเอาใส่นี่ก็ได้ครับนี่น้องนี่เป็นผักนี่แกงบอลครับเด็ก
เดี๋ยวลองซิมมึงครับผม นี่ห้าสิให้เบิ่ม แซ่บครับ เอาเนี่ยผู้คนเอาไปเนี่ย เอาเนี่ยนะเอาเลย เอาอยู่จะ อุ้ยอย่าไปต่อลม ขาเสื้อพี่น้องของยึดของใดของต้องขาเสื้อเนี่ย นี่ครับอันนี้ยังล้างกันบอก มื่อล่างเนาะยังเล่นเดี๋ยวมันห่อนอยู่หมักงูมันตาบักปีกครับพี่น้อง ยาขาเสื้อยาขาเสื้อโดนบังเด้อบ่ พี่เบิ้งเลย บ้านเรายกขึ้นท้องขาแล้วจะบวงเข้ากัน พิษแต่บวงบ่มีไปยืมน้ำเขานะอยู่เถียง นี่บวงนี่นี่อันหนึ่ง เถียงอยู่ไก่อยู่ นี่อันหนึ่งนี่ เอาเคลียร์ลงเลยนี่ หนึ่งรอด ไปยังเห็ดเป็นบวงอะไรนี่ นี่นี่นี่ใบบักแต้นี่ใบแต้นี่ นี่วะ นี่นี่ก็แม่นอันนี้ม้วนนี่ว่างนี่มันนี่ใบนี่นะนี่นะเด็กงามด้วยนะ โอ้ ลืมสอนพี่น้องนี่ครับสีเห็ดสอนด้วยผมเด้อเอาใบบักแต่ครับผมเห็ดสอนมานี่ ใส่อันนี้ต้มใส่ใบข้าวเปียกอยู่ ใส่ครับ ใส่เบิด ต้มเดือนแจ้งแล้วพี่น้องว่าเนี่ยเดือนออกแล้ว โอ้เย็นเลย เดือนขึ้นแล้ววันพี่น้อง มาครับผมมาครับพี่น้อง ถูกพี่น้องเบิ่งพักเบิ่งงานเนี่ยพี่น้อง เก็บแก๊บแก๊บ สอนครับผมสอน นี่ดูสอนเขา ติ๋วติ๋วเลย เอาว่างครับบุญนี่เจ้อยู่คนละทางในที่ละพักก็ดีแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิบ่อยากเอาไปนำบ่อน มาครับพี่น้อง พักเนี่ยเพิ่นสิบ่ไปนำ เนี่ยแก้วห่อในบานเฮ็ดยังกระซังครับพี่น้องยาขาแก้ว แล้วจะขาดบวงที่ละพี่น้องบ้านเด้อพี่น้องเด้อบวงเด้ออาหารไม่ตามอย่างเลยมัน สุดยอดครับกินข้าวกันครับผม แซ่บไรแซ่บไรพี่น้องแซ่บไร ต้องมาครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ร้ายแซ่บร้ายเขาว่า แซ่บไร อันยังคือพี่แดงพัก ปูดครับปูด พักปูดครับผม อันนี้ก็พักจิ้วอันนี้ก็พักจิ้วพี่น้องอันนี้ก็ย่อยอาล่างบ้านเฮาพวกหูกันอยู่เนาะย่อยอาล่างกินได้เบิดครับกับก้อยปลาลาบปลากินได้เบิดปักอีสานหากินน้ำปลาเบิด ลาบเหนียวครับพี่น้องอุ้ยนี่มาแล้วมัน เยอะเลย เตรียมโคกมาลำบาก กับเขาเกี่ยวกัดเหนียวแห้งไรลาบเหนียว ดับเหนียวครับผมโอ้ตีมือข้างหน้าครับนี่ทำยังไงคุยเอาทำยังไงทำยังไงเลยครับเอาเด้อ
เดือนออกอีกแล้วพี่น้อง เปิดสปอตไลท์อีกละ เดือนมึงกินเขาเปิดสปอตไลท์กินเลย หุมมันยับครับพี่น้องไม่เป็นปึกหรอก หุมมันยับบ รรยากาศมันได้ ที่แรกมันหุมครับนี่เพราะว่าปูมัน หมดเป็นเบิดปะปัญหาคือเอาตอนกินบ่ได้ อืมตอนตั้งงานได้ ดูชัวร์ มันมีอะไรอยู่ดูแกันอยู่นะ โอเค ดูเกมด้วย จักไม่แสบเป็นหิวเหรอครับพี่น้องแต่ว่าอย่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์ให้นำเลยครับเนี่ยกดแชร์แห่งดีแห่ง รับเหมือนข้าวกาวเหมือนกัน กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เด้อพี่น้องเด้อก ดซับหัวคา รับข้าวกาวนะ เป็นกำลังใจ เดี๋ยวไปซับเดี๋ยวจะใส่ซับหมดข้าวกาวก่อน กดบักกะลิงบักกะลงไปสั่นเด้อ เนี่ยนี่จะพี่น้องเอ้ยเขาจะเนี่ยมาเขาจะว่าเหมือนเป็นบ่ายนี่เขาตายแกก็จะว่า แมนมาจากคือ ตอนนี้ชวนกันพี่น้องเบิ่งเราเขาก็นี่เขาตากแดด พี่โฮมอยู่ได้ สวมดำนาบุญมาจาก ยับอยู่บ่ มันก็มีอยู่ใกล้ๆใช่ไหมมันบ่พักกันเก่าพี่น้อง แม่นอยู่บอกกระเทียมใหญ่บอกเลยว่าขวดใหญ่เลยสิคนหาจนถึงว่าครับพี่น้องเมื่อไหร่กระเทียมหน่อยครับ หลอนเกิดมาได้ ถ่ายได้ปะยังทเอาครบแก่ขั้นนั่นไล่มันไล่ ก็จะเกินนั้น อ๋อมีแห่งของจังเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอทีมงานเพิ่นกินเขาวแล้วเข้ากับลุยไม้ข้างหลังนี่ครับต่อเลยเรื่องในมือแรกกับติดตามผลงานอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ แม่น ช่วงนี้ก็พอดีเรากินข้าวแล้วยิ้มทองยิ้มยังแน่ก็ ครับ ลงไม้ต่อครับผมติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถฝนอยู่ในรถนะครับพี่น้องฝนตก ซีวีซาบาย นั่งดีฝนอยู่ในรถครับ ใช่สิใช่ปะ เบ้อยู่หน่อยนึง รับก็มีครับ รับปากคือซาบายทุกที่ทุกคน เยอะนอนแห้งพี่น้องมันบรรยากาศครับฝนตก อันนี้เขื่อนเฮาครับพี่น้องห้วยเดือน5ก็นี่ผมเอากระจกลงไป
ดียามมาแรงครับผม สวัสดีครับ ทีมงานเท่าเตรียมตัวสิเมื่อแล้วครับพี่น้องปั่นเข่าก้อนสิเมื่อครับยิ้วเขาสีปลาแดกเลยมื่อหนา นิ้วนัก เดี๋ยวทักเดี๋ยวให้เบิ่งสกอร์จังหน่อยครับ ได้ ปลาดองไง นี่พี่น้องกะเห็นไหมครับ คุณละ2 ตัวนะครับ พ่อได้เมื่อกินแรกนะครับเนาะเมื่อกินแรกอยู่ครับผมเอาขออนุญาตล่าสนิทนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดทริปหนาเข้าไปทางไหนก็เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเนาะสำหรับทีมนี้เลี้ยงในทีมงานที่ชาลันไม้เฮาขอลาสนิทนะครับพี่น้องเด้อสำหรับทีมนี้สวัสดีครับ ครับ